เราจะเริ่มจากน้ำนะคะจะใช้น้ำอุ่นนะเศษ1/4ถ้วยตวงนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะเดี๋ยวเขียนส่วนผสมไว้ให้นะคะตรงนี้นะนี่เดี๋ยวเขียนส่วนผสมให้ตรงนี้ในนี้นะคะก็จะมีน้ำนะคะมีน้ำตาลและมียีสต์เราก็จะพักไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะให้ยีสต์เขาทำงานเป็นแบบนี้น้ำนี้เราใช้น้ำอุ่นนะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยโยเกิร์ตค่ะรสธรรมชาตินะคะประมาณครึ่งถ้วยตวงน้ำผึ้งเกลือค่ะแล้วคราวนี้เราค่อยๆใส่แป้งวันนี้ใช้เป็นแป้งขนมปังนะคะเดี๋ยวสรุปแป้งให้ดูทีเดียววันนี้ขอใช้เครื่องนวดนะเดี๋ยวจะนวดนะคะให้ทุกอย่างเนี่ยเขารวบเป็นเนื้อเดียวกันก่อนแล้วเราค่อยใส่เนยลงไปนะคะในระหว่างนี้นะคะเราจะใส่น้ำเพิ่มลงไปนะอีกเศษ1/4ถ้วยตวงนะคะแล้วเราค่อยๆเติมแป้งไฟดูดเนี่ยค่ะหลังจากที่เรานวดแล้วนะคะได้ประมาณแบบนี้นะก็คือใช้แป้งนะคะแป้งขนมปังนะประมาณ2ถ้วยตวงครึ่งค่ะก็จะได้เนี่ยนวดให้เขาเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะใส่เนยนะคะเนยจืดลงไปประมาณ20 กรัมเนยจืดเย็นแล้วเราก็นวดต่อเลยค่ะนวดประมาณ10 นาทีหรือถ้านวดมือนะคะแนะนำให้นวดแป๊บหนึ่งประมาณ3 นาทีพักแป้งนะคะในตู้เย็นก็ได้หรือพักแป้งอุณหภูมิห้องก็ได้ประมาณ5-10 นาทีแล้วมานวดต่ออีกรอบมันจะเขาเรียกว่าอะไรอะแป้งเขาจะเข้ากันได้ไวขึ้นแค่นี้ก็พอค่ะไว้ถ้าเราใช้แป้งขนมปังนะคะเขาก็จะมีความแข็งแรงมีความยืดหยุ่นมากกว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์บางครั้งถ้าสังเกตได้นะคะถ้ามีนาทำโชกุปังมีนาจะใช้แป้งขนมปังเป็นหลักเพราะว่าโชกุปังเนี่ยเขาต้องการความนุ่มนี่แล้วก็เอาแค่นี้ค่ะจริงๆแล้วนวดจนถึงเป็นฟิล์มได้มากกว่านี้นะแต่ว่าเอาแค่นี้ก็พอใส่แม่บ้านมันอยู่ที่รสนิยมนะคะในการกินก็คือบ้านไหนชอบกินขนมปังที่แบบเหงือกขบแล้วขาดแล้วยวบเลยต้องนวดนานกว่านี้แต่ว่าเผอิญบ้านมีนาเนี่ยไม่ชอบกินขนมปังแบบนั้นชอบกินนุ่มประมาณหนึ่งกินนุ่มแบบนุ่มแล้วอิ่มเราก็เอามานวดนะคะนิดนึงให้แป้งเขาแบบยืดหยุ่นคลายตัวเสร็จแล้วเราก็จะมาพักแป้งค่ะเราจะพักแป้งนะคะประมาณ1 ชั่วโมงหรือว่าประมาณ45 นาทีให้แป้งเขาขึ้นเป็น2 เท่าค่ะพักแป้งเสร็จแล้วนะคะตัวนี้เราจะมาแบ่งแป้งเป็น3 ก้อนค่ะทาแป้งบางๆก่อนนี่ก็เยอะเกินใช่ไหมก็จะแบ่งแป้งนะคะเป็น3 ก้อนแบบนี้ค่ะ3 ก้อนเลยหลังจากนั้นเราก็จะพักแป้งอีกสัก1 รอบนะคะประมาณ15 นาทีเพื่อที่จะให้แป้งเนี่ยเขาคลายตัวแล้วเราก็จะขึ้นรูปง่ายขึ้นปักแป้งนะคะประมาณ15 นาทีค่ะเราจะใช้พิมพ์นะคะ450 กรัมเป็นโลแบบนี้นะนี่นะลืมบอกไปว่าผ้าเนี่ยนะคะเอาไปชุบน้ำแล้วก็บิดให้หมาดที่สุดเท่าที่จะหมาดได้แล้วค่อยมาคลุมมันจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับตัวแป้งนะพับค่ะแบบนี้
แล้วเราก็โรยแป้งลงไปนะคะ แล้วเราก็รีดอีกรอบแค่นั้นเองใส่ลงไปเลยค่ะแล้วเราก็จะพักแป้งนะคะประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งหรือว่าให้เขาขึ้นประมาณ 90%เนี่ยพักค่ะเดี๋ยวเราไปอบนะคะที่ไฟ180 องศาบนล่างนะคะไม่เปิดพัดลมหรือใครจะอบประมาณ160ก็ได้ระยะเวลาในการอบก็จะยาวไปนะไปอบกันค่ะกำลังสวยเลยไปอบออกมาแล้วนะคะ20 นาทีตอนร้อนๆนะคะเราจะทาด้วยนมจืดค่ะนี่มันจะทำให้หน้าเงาขึ้นพรุ่งนี้มาทำขนมปังแฮมเบอร์เกอร์กันดีกว่าไหมคะพรุ่งนี้ลูกอยู่บ้านก็เลยว่าเดี๋ยวทำขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ให้ลูกกินไปค่ะก็ดูความนุ่มค่ะเดี๋ยวเรามาตัดให้ดูค่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะใช่ค่ะนี่มันจะขาวไม่นุ่มจริงขาวหยองมันหยวกงี้เชิญค่ะ